วิ่งเลยครับเลยเสร็จเลยนะขอความสงบที่อยากรู้ขอเสียงสงบด้วยครับสงบที่สงบใจพี่กำลังกินข้าวแห้งที่สาขาไม่ถูกจะได้ออกมาจักรยานไปหมดนะบางทีจะทยอยจะมีมาฟังฉันสมองบางทีจะไม่จะต้องนั่งเมาที่อยากเชื่อที่อยากรู้ไม่ต้องพูดแล้วพูดว่าเหตุการณ์ฉันแค่นั้นฉันไม่ทราบ